ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้มาเจอท่านผู้ชมครบถ้วนพิธีกรทั้ง3คนเลยนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจด้วยเนื้อหาที่อยากจะทำให้ท่านผู้ชมมีแรงบันดาลใจที่ดีที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตซึ่งรายการเจาะใจก็มีความตั้งใจแบบนี้มา20 ปีแล้วนะครับครับผมคนเรานะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนนะฮะก็ต้องมีแรงบันดาลใจเสมอในการต่อสู้กับอาจจะไปสู่จุดที่ฝันหรือว่าข้อจำกัดทั้งภายในภายนอกนะครับคนเราต้องการแรงใจเสมอมาและแขกรับเชิญในวันนี้จะทำให้คนได้รู้ว่าคนเราไม่มีข้ออ้างครับในการไปถึงจุดนั้นที่เราฝันไว้ครับคือร่างกายของเขาอาจจะไม่ปกติเหมือนพวกเรานะครับแต่ตรงนั้นเป็นแค่ร่างกายธรรมดาเฉยๆคือเขาไม่มีแขนไม่มีขาเหมือนเราพี่แต่เขาไม่เคยมีข้อแม้เลยว่าฉันทำอะไรไม่ได้เหมือนคนปกติไม่ได้เขาทำได้ทุกอย่างบางทีเขาทำได้มากกว่าคนปกติอย่างเราด้วยซ้ำและหนุ่มคนนี้ครับเขาจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษใน The Moment 2 ด้วยในวันที่4 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเราจะได้พบกับเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกซึ่งเขา no excuse จริงๆไม่มีข้ออ้างเครื่องมาจากอเมริกามาถึงกรุงเทพปุ๊บ7 โมงเช้าไม่ยอมไปพักผ่อนอะไรเลยมาถึงปุ๊บขออัดรายการเลยประมาณเที่ยงโอ้โหพักแป๊บเดียวมาแล้วคือมาถึงก่อนเที่ยง 11 โมงนะครับเดินทางมาที่รายการเลยแล้วจริงๆมีปัญหาเรื่องระบบของการบินด้วยต้องไปค้างเติ่งอยู่ที่สนามบิน10 กว่าชั่วโมงซึ่งก็น่าจะเหน็ดเหนื่อยใช่แต่ก็ยินดีมาร่วมรายการเลยไม่เหนื่อยครับเพราะผู้ชายคนนี้ no excuse ผมเชื่อว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่สำคัญและก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับและรวมทั้งผมเชื่อว่าเราจะมีอรรถรสอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เพราะว่าผมมีน้อง2 คนหนุ่มจากอเมริกาคนนี้เราจะให้น้องสิงห์เป็นคนคอยแปลว่ามันมีเนื้อหาอย่างไรจะได้ไม่ตกหล่นเลยเท่าที่ทำได้ฮะเท่าที่ทำได้นะครับและรายการจอดใจภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคลายเมนาดครับอาจจะมาร่วมรายการสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อให้ได้ระดับการคุยที่ง่ายหน่อยนะครับใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราไม่ต้องช่วยเขาฮะเพราะว่าทุกอย่างใครปฏิบัติเองทำเองได้หมดเป็นบุคคลที่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่เราเห็นเข้ามาสู่สตูดิโอของเรานะครับ so welcome to our program and welcome to Thailand โอเคแล้วนอกจากคลายนะครับผมก็มีเพื่อนสนิทและผู้จัดการของคลายนะครับคุณโจอี้เลโอนาร์โดครับผมโจอี้เลโอนาร์โดสวัสดีครับสวัสดีครับและนอกจากคุณโจอี้แล้วมีท่านด้วยนะครับจะเป็นทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับสื่อมวลชนในวันนี้ครับอาจารย์เฉลิมกิจโรจนวิภาสอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ Okay, hello. Okay. So I'm going to be translating for you today. Okay. Don't feel bad if you don't understand all this stuff. This is your first time in Thailand, right? This is my first time. Yeah. How do you feel right now? It's been amazing. Ever since we landed, I just told Joey that I just had this feeling of excitement that hasn't gone away since we landed. It's been amazing. I don't think it'll go away until we leave. I mean, this has been an amazing trip so far. Yes. Yeah. And before we start in our program, I want you to know that you have a lot of Thai people waiting for you. for you right now, you have like a fan club. How do you feel about that? It was really interesting because I didn't expect that there was going to be that reaction. But even in the airport, there were about 50 people that stopped for pictures and stuff like that and everything else, and just it's amazing. I think that I think that people here are they're hungry for that motivation, and to be inspired and to live a better life. I think that is just an amazing thing, and it really gives me a lot of respect for the Thai people here. เอาล่ะจะพูดภาษาไทยแล้วใช่ไหมจับมือคนไทยดูอยู่เยอะแล้วแฟนคนไทยก็อยู่เยอะพูดไทยได้บ้างไหมครับไม่รู้เรื่อง Can I speak Thai a little bit? A little bit. สวัสดีครับ and พร้อมคุณครับ That's about it. Simple words สัมบายดีบอสัมบายดีบอเป็นจังใดเป็นจังใด How are you เป็นจังใดเป็นจังใด How are you เป็นจังใดผมฮักคุณหลายผมฮักคุณหลาย I love you เหรอแต่เป็นในภาษาอีสาน It's a northeastern dialect in northeastern part of Thailand. Really? Yeah. Not from Bangkok or anything. เคนโดหล่อมากๆเคนโดล่าหล่อมาก
Kindle la mak moment. เขาไม่อยากพูดเขาไม่อยากพูด He just tricked you to say that he's handsome Not after I finish with him. วันนี้ฮะจะมีการประลองด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวได้รู้กัน ท่านผู้ชมครับคุณคาร์เมนาดเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาที่สู้กับคนที่สภาพสมบูรณ์เป็นนักอเมริกันฟุตบอลเป็นนักมวยปล้ำแล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นอีกหลายอย่างนะครับมีรายการทีวีที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาหลากหลายรายการที่สัมภาษณ์เขาแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่สำหรับอเมริกันชนที ผ เดี ม ยว ดูแล้วมีทั้งโอปราห์วินฟรีทั้งลารีคิงนะครับ ครับ แต่ละคนนี่ถือว่าบิ๊กของอเมริกาทั้งนั้น ใช่ครับ และวันนี้เจาะใจกำลังทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยครับ พักสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ ผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจตอนสำคัญครับอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าไม่อยากให้พลาดรายการตอนนี้เลยเพราะว่าเรากำลังจะได้รับแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่คนหลายส่วนของโลกได้รับมาแล้ว ถ้าคนคนหนึ่งเกิดมาแล้วสภาพไม่ปกติมีอะไรหลายอย่างที่คนอื่นเขามีแล้วตัวเองไม่มี แต่ไม่เคยใช้ข้ออ้างเลยว่าฉันทำนั่นไม่ได้ฉันทำนี่ไม่ได้ แรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และคนที่มีไม่เท่ากับเราทำสิ่งที่เราทำไม่ได้อย่างไรเขาคือคายเมนาดคนนี้นะครับแขกรับเชิญในรายการของเราคุณคายได้นำเสนอเรื่องราวของตัวเองผ่านสื่อหลายอย่างไปพูดไปบรรยายไปเล่าไปทำให้เห็น และอีกส่วนหนึ่งก็คือหนังสือเล่มนี้ No excuses ไม่มีข้อแม้คนเราไม่มีข้อแม้ถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เลยนะฮะ เพิ่งแปลใหม่เอี่ยมเลย เจ้าตัวเพิ่งเห็นเมื่อกี้เอง Yeah you just Just you saw just the know first that time. we have Thai version for your book Yeah, I just found out. It looks good though. I can't read it, but How long you take It's good. for writing this book it took me about four months. อ๋อเขียนใช้เวลา 4 เดือน ใช้เวลา I was 4 เดือน That's a long time ago I was a student at the University of Georgia and had the opportunity to go and write the book, and it changed my life overnight. เขาเขียนตอนเป็นที่นักเรียนอยู่ที่มหาลัยจอร์เจียนะฮะแล้วก็บอกเขียนเสร็จแล้วนี่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย หนังสือเล่มนี้เขาเล่าเรื่องตัวเองและมันก็เปลี่ยนชีวิตของเขาและเปลี่ยนชีวิตของคนอีกหลายคน หลายคน นี่เป็นหนังสือที่มีแจกใช่ไหมโด ใช่ครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการแรงบันดาลใจนะครับเรามีร่วมสนุกกัน 50 เล่มทาง Facebook ของเจาะใจด้วยคุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็เข้าไปร่วมสนุกได้นะฮะหนังสือเล่มนี้ผมว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากทีเดียวนะครับ ต้องชมรายการจบก่อน เพราะว่าในการร่วมสนุกเขาอาจจะถามเกี่ยวกับรายการ ครับ นะ โอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอ่านหนังสือไปแจกหนังสือกันเนี่ยเรามาคุยกับตัวจริงเลยดีกว่า ได้ครับ นะ เราไล่เรียงตั้งแต่วัยเด็ก ไล่เรียง ล ตั้งแต่ยังเด็กนะครับผมโอเคค่ะ so we start now All right. Can you please tell us about your childhood what are the names of the condition you were born with and how does it feel at the first years of your life to be born this way When I was younger, I was born without my arms and legs, and the technical name for it is called congenital amputation, and doctors don't really know what caused it. ก็ amputation แปลว่าแบบแขนขาขาดอย่างเงี้ยเหมือนกับ ไร้แขนไร้ขา ก็คือไม่ได้มาขาดข้างนอกขาดตั้งแต่ข้าง Is ใน that happen only you have brothers I have sisters three younger sisters. มี Yeah. น้องสาว3 คน and she is And now they're totally normal. อ๋อ everything else, พี่น้องคน yeah. อื่นปกติ Yeah. หมดเลย so your first year of your life how does it feel to be born this way I think in my first year, I didn't know any different. You know, when you're a little kid, then you just Just a kind of, baby. yeah, you're just a baby. You kind of learn how to go and figure out how to do things on your own. My parents, they wanted me to, you know, to learn how to do things on my own, especially like eating myself. They wanted me to, you know, learn how to do it without a lot of yourself? adaptations. Yeah, you know, my dad said basically that I was going to have to eat on my own or starve. เขาบอกว่าช่วงแรกๆของชีวิตเนี่ยก็เกิดมาเป็นเด็กทารกก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ รู้สึกอะไร ครับ ก็แน่นอนก็พยายามเรียนรู้ที่ทำสิ่งต่างๆนะฮะแล้วยิ่งพ่อแม่เนี่ยพยายามบิ้วพยายามผลักดัน ฝึกให้ช่วยตัวเอง ให้ช่วยตัวเองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง นี่เป็นหนทางที่ดีมากนะครับสำหรับท่านที่เป็นพ่อแม่สมมติลูกท่านเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น แต่ต้องยังไงก็ตามต้องหาหนทางให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ ครับ เพราะเราไม่มีทางดูแลเขาไปตลอด When did you realize that you have different body with other children other It was when other kids started to ask questions. That was when other kids would come up and I would go to kindergarten class in school and they would ask me what happened to my arms and legs, and then I would go and tell them that I was born this way. And my parents would tell me to tell them that like over and over and over again. And then by the time I was like, that kids would want to know like the real story, and so then they'd let me make up whatever I wanted to go and tell them. So I tell the kids like shark attack or something like that, and then you see their eyes light up like they get it now. อย่างที่บ้านเราเองคนที่เกิดมาแบบนี้เนี่ยมักจะมีคำที่ขีดบนหน้าผากเลยว่าคือคนที่มีปมด้อย ครับ เขารู้สึกไหมครับว่าเขามีปมด้อยเด็กๆ คือรู้สึกแตกต่างจากชาวบ้านเขาไหมฮะ So he's wondering that
if somebody in Thailand would have born in this kind of condition, it would be a mark on their face that disability would be brand on their face. Have you seen it this way in your life? Yes, and when I was younger, I think that I wanted to be different. I wanted to be born, with my arms and legs. I wish that I had my arms and legs, and it wasn't until I was older that I really started to accept it. And that's when, people really started to accept me. And now, if I could have a chance to go back and be born again with my arms and legs, then I would choose not to. It's been the greatest gift I've ever been given. Okay. Why? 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 Yeah. It's my opportunity to go and show people that there are no limits in life. There are no excuses for things. It's my chance to be able to go and like we spoke earlier about it, but there have been many people that have told me that my story had stopped them from going as far as suicide. And so I think it would be a very selfish thing if I wanted to take that away. คายเขาบอกว่าถ้าให้เลือกแล้วก็ยังเกิดแบบนี้อยู่เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะมากนะฮะแล้วการเลือกไปเกิดแบบปกติเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวรู้สึกว่ามีบางคนที่เขาได้ยินเรื่องของคายแล้วถึงขั้นเคยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วเลิกคิดก็มีนะเขาเลยอยากจะเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้คนอีกจำนวนมากนิดเดียวก่อนไปตรงนั้นนะ you never feel sad because of this you never feel sad when you was young you never feel sad No, when I was young, definitely. I mean, when I was young, there was times in my life where I would cry myself to sleep because I never knew if I would be normal. There was times when I wondered if I would ever be able to have a normal life, a normal job, and normal family, normal wife someday. I mean, there was a lot of doubt, and it wasn't until I was older that I was able to confirm that life was going to be better this way. How long? For a few years. The hardest part was when I was younger, probably 11 years old, when I started wrestling. 11 Yeah, it was when I started out playing football, American football, and I would go and, I had a lot of success with that, but when I started wrestling, and this is what I talk a lot about in the book, but it was an incredibly tough period because I lost every match I wrestled in for a year and a half. แต่ไอ้ตรงที่อยากจะรู้คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาคิดบวกได้เนี่ยมันมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจตรงนั้น He wanted to know that is that a turning point in your life when exactly is a turning point in your life that made you become the person you are today I said there's several moments, but one of the biggest was in winning my first wrestling match when I was 12 years old. There was a moment where I had lost 35 times in a row, and then finally broke through and won that first match after a year and a half. And when I won, then that was it. I didn't just beat the kid by a little bit, but I beat him by the mercy rule. Isn't it normal that in America that the person like this fight with the normal people? Yeah. It's normal for นั่นแหละ คนไม่มีแขนไปสู้ There was no special rules or anything else, so it was, the sport, I didn't want to be on any different playing field. I wanted to be the exact same. I like to know that the first fight you're going in the ring, everyone said, wow, what is it? Yeah. Yes? And it almost felt sorry for me in a way with that. But, for me, it was, I just wanted an even playing field. ไม่ถ้าเป็นเมืองไทยไม่มีใครสู้ด้วยไงก็คือไม่เอ้ยเธอพิการฉันไม่เล่นกับเธออะไรเงี้ย ใช่แต่ที่ นั่นสู้ คือเขาบอกว่าต้องการให้มันเสมอภาคกัน ไม่ใช่แค่ ก็ปล่อยให้สู้ ไม่มีใครเล่นด้วยคนแบบนี้ในประเทศเราผมคงไม่มีใครคิดอยากจะเล่น เพราะมันเล่นยากด้วยสรีระต่างๆนานา แล้วก็ช่วงแรกๆที่ลงไปเนี่ยคนเห็นก็แบบโอ้โหสงสารจะมาสู้ทำไมเนี่ย so how did it feel the first time you win a match can you explain the feeling at that moment It's hard to describe the feeling because it was just like a year and a half of frustration built up, and then I finally broke through. But I think it's the same. I think everyone can relate to this in a way. There's people, when you've been knocked down over and over and over again. Maybe it's trying to find a new job. Maybe it's trying to get the grade in school. Maybe it's trying to win in your sport. There's any number of ways that we were knocked down and we failed. And when we finally had that taste of success, I think that's for me, it just inspired me to want more and to keep going. And that was the last losing season I ever had. เขาบอกว่าตอนแรกๆคือเขาก็พยายามพูดถึงทุกคนจริงๆก็มีความผิดหวังในชีวิตใครอยากได้เกรดดีอยากได้งานดีๆก็ผิดหวังเช่นเดียวกันแล้วก็เมื่อได้ลิ้มรสความสมหวังครั้งแรกคิดว่าก็คง